ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างเอฟเฟกต์ให้อยู่นอกเฟรมลักษณะแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมพาทำกับแคปคัทมือถือง่ายๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยแคปคัทอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสร้างเอฟเฟกต์ให้มันไปอยู่นอกเฟรมให้ตัวเราเนี่ยมันหลุดออกไปกับเฟรมที่เราทำการครอปเข้ามานะครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอต้นฉบับก่อนครับให้เพื่อนๆเปิดแอป CapCut จากนั้นก็ไปกดที่สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยครับเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจากนั้นกดเพิ่มครับเราจะได้คลิปวิดีโอมา1คลิปแบบนี้นะครับขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการทำสำเนาคลิปวิดีโอนี้ก่อนโดยการแตะที่คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับเลื่อนหาคำว่าคัดลอกอันนี้เราก็จะได้2คลิปนะครับจากนั้นให้ไปที่คลิปแรกแตะที่จุดเริ่มต้นนะครับแบบนี้ให้เพื่อนๆทำการครอปโดยการเลื่อนไปหาที่คำว่ามาร์กอันนี้เลยแล้วเลือกคำว่าภาพสะท้อนกรอบจะเป็นแบบนี้ครับสมมุติเราอยากจะให้กรอบขอบสีดำเนี่ยมันมากหรือน้อยตรงไหนเราก็ขยายนะครับขยายออกลักษณะแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่คีย์เฟรมกันครับเราเลื่อนไปหาจุดที่เราอยากจะให้ขอบดำมันลงมาแบบนี้ผมก็ไปแตะคีย์เฟรมปุ๊บแล้วผมก็เลื่อนกลับมาตำแหน่งแรกสุดนะครับจากนั้นเราก็ดันให้ขอบดำเนี่ยมันหายไปเราเริ่มทำจากจุดท้ายมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องวิดีโอจะเป็นแบบนี้ครับเขาก็จะค่อยๆย่อลงมาให้เป็นขอบดำจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คลิปวิดีโอที่2ที่เราทำการทำสำเนามานะครับแต่1ครั้งอยากจะให้ลงไปด้านล่างให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำสั่งนี้ครับภาพซ้อนจากนั้นกดค้างที่คลิปวิดีโอนะครับอาจจะย่อลงหน่อยก็ได้จะได้มองง่ายๆกดค้างที่คลิปวิดีโอที่เราซ้อนมาแล้วดันให้ไปอยู่ตำแหน่งแรกสุดแบบนี้นะครับให้มันเริ่มเล่นพร้อมกันจากนั้นเราจะใช้เทคนิคการลบพื้นหลังออกนะครับโดยแตะที่คลิปวิดีโอที่เราซ้อนมาเลื่อนไปหาคำสั่งนี้ครับลบ BG ออกซึ่งแต่ก่อนจะใช้คำว่า cut out นะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วเลือกคำว่าลบออกโดยอัตโนมัติรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เขาก็จะประมวลผลอยู่เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าจะมีตัวเราเนี่ยมันหลุดออกจากกรอบหรือว่าจากเฟรมนั่นเองเนาะเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับกรอบดำค่อยๆหลบเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวเรานี้นะครับอยู่นอกเฟรมนะครับเป็นการสร้างเอฟเฟกต์ง่ายๆโดยใช้เครื่องมือไม่กี่เครื่องมือนั่นเองครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลงหรือเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับเสร็จแล้วก็ไปส่งออกกันครับซึ่งตรงนี้ด้านบนนะครับสามารถกำหนดความละเอียดอัตราเฟรมเรทแล้วก็การเข้าข้อมูลได้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกครับจากนั้นกดคำว่าบันทึกไปยังอุปกรณ์รอสักครู่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างเอฟเฟกต์ให้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับเป็นการประยุกต์ใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการใส่มาร์กการใส่คีย์เฟรมรวมถึงการลบพื้นหลังออกนั่นเองครับเพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ